มีคนไม่กี่คนบนโลกเท่านั้นที่สามารถก้าวเท้าเข้าไปในดินแดนของอนาคอนดางูยักษ์ที่อาศัยอยู่ตามที่ราบลุ่มของลำน้ำสายสำคัญแห่งทวีปอเมริกาใต้ภูมิภาคที่ขึ้นชื่อเรื่องสัตว์อันตรายโดยเฉพาะอนาคอนดาเพชฌฆาตใต้น้ำอันน่าเกรงขามนักพรางตัวอันเก่งกาจที่พร้อมซุ่มโจมตีเหยื่อจากสถิติที่เคยมีบันทึกเอาไว้อนาคอนดาที่ใหญ่ที่สุดมีความยาวของลำตัว 8.43 เมตรน้ำหนักตัวราว 227 กิโลกรัมแต่ทว่าในเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2024 ที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์ได้สำรวจเจองูยักษ์สายพันธุ์ใหม่ที่มีความยาว 7.5 เมตรและมีน้ำหนักตัวเกือบ 500 กิโลกรัมคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสัตว์มหัศจรรย์อย่างอนาจูเลียอนาคอนดายักษ์สายพันธุ์ใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปติดตามกันครับ 1. อนาคอนดางูน้ำขนาดยักษ์แห่งลุ่มน้ำแอมะซอนอนาคอนดาสัตว์เลื้อยคลานในสกุลยูเนคติสมีความหมายในภาษากรีกว่านักว่ายน้ำที่ดีสะท้อนว่าอนาคอนดาเป็นงูขนาดยักษ์ที่ว่ายน้ำได้เก่งกาจและรวดเร็วดุจสายฟ้าพวกมันเป็นงูไม่มีพิษแต่พละกำลังมหาศาลในการโอบรัดสามารถสังหารเหยื่อได้อย่างง่ายดายและจากการวิจัยพบว่าตัวเมียอาจจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ได้ถึง 5 เท่าอนาคอนดาขยายพันธุ์และกระจายตัวอยู่ตามหนองน้ำบึงและอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเป็นพิเศษในแม่น้ำป่าดิบชื้นแห่งทวีปอเมริกาใต้หรือป่าฝนแอมะซอนเราสามารถจำแนกพวกมันออกเป็น4สายพันธุ์คืออนาคอนดาลายจุดอนาคอนดาเหลืองอนาคอนดาโบลิเวียและอนาคอนดาเขียวซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดและมีจำนวนมากที่สุดในอาณาจักรอนาคอนดาตามธรรมชาติแล้วอนาคอนดาเจริญเติบโตช้ามากพวกมันต้องใช้เวลากว่า50 ปีจึงจะมีลำตัวใหญ่เต็มตัวเมื่อเทียบกับงูเหลือมที่ใช้เวลาน้อยกว่าในการเติบโตจนกลายเป็นงูเหลือมยักษ์อนาคอนดาเป็นนักพรางตัวที่ยอดเยี่ยมโดยใช้กอพืชต้นไม้กิ่งไม้ในบริเวณน้ำตื้นเป็นป้อมปราการธรรมชาติอันแสนสงบและปลอดภัยโดยพวกมันจะโผล่พ้นน้ำเฉพาะบริเวณรูจมูกที่มีตำแหน่งอยู่ตรงจุดสูงสุดของส่วนหัวเท่านั้นเพื่อหายใจอยู่เงียบๆเฝ้ารอคอยเหยื่ออย่างใจเย็น 2. การค้นพบอนาคอนดาเขียวสายพันธุ์ใหม่การค้นพบอนาคอนดาครั้งสำคัญของกลุ่มนักวิจัยได้รับความช่วยเหลือจากชนเผ่าฮัวโอรานีแห่งแอมะซอนในประเทศเอกวาดอร์โดยหัวหน้าชนเผ่าได้ส่งคำเชิญไปยังคณะสำรวจให้เดินทางมายังดินแดนที่พวกเขาอาศัยอยู่เพื่อเก็บตัวอย่างอนาคอนดาซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากเพราะชาวฮัวโอรานีปฏิเสธการติดต่อจากโลกภายนอกมาอย่างยาวนานโดยครั้งล่าสุดที่มีคนภายนอกเข้าไปในพื้นที่คือเมื่อปี 1958 หรือเกือบ 70 ปีที่แล้วการค้นหางูยักษ์อนาคอนดาใช้ระยะเวลากว่า 10 วันโดยการล่องเรือไปตามหนองน้ำแอมะซอนจนกระทั่งได้ค้นพบงูยักษ์เพศเมียตัวหนึ่งกำลังนอนสงบนิ่งอยู่ใต้น้ำตื้นก่อนจะยืนยันคำรายงานที่น่าทึ่งว่าอนาคอนดาตัวดังกล่าวเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยค้นพบมาก่อนด้วยความยาว 7.5 เมตรและหนักราว 500 กิโลกรัมยิ่งไปกว่านั้นหลังจากศึกษาอนาคอนดาตัวดังกล่าวอย่างละเอียดก็พบว่ามันคืออนาคอนดาเขียวสายพันธุ์ใหม่เนื่องจากไม่เคยถูกค้นพบมาก่อนบนโลกใบนี้พร้อมตั้งชื่อให้กับงูยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตัวนี้ว่าอนาจูเลียรายละเอียดที่น่าสนใจก่อนจะยืนยันว่าอนาจูเลียคืออนาคอนดาสายพันธุ์ใหม่ของโลกคือจากการศึกษาอนาคอนดาที่จับมาได้หลายตัวเพื่อจัดจำแนกแบ่งกลุ่มตามลักษณะสันฐานวิทยาและข้อมูลทางพันธุกรรมแล้วพบว่าข้อมูลบางอย่างยังคงคลุมเครือเนื่องจากนักวิทยาศาสตร์สังเกตว่าอนาคอนดาเขียวจากแหล่งน้ำทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้คือบริเวณที่อยู่ถัดจากประเทศเปรูและบราซิลลงไปมีจุดดำบนด้านหลังลำตัวที่ใหญ่และกลมกว่าแถมยังมีจำนวนจุดน้อยกว่าสายพันธุ์เดียวกันจากแหล่งน้ำทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้หรือบริเวณประเทศเอกวาดอร์โคลัมเบียและซูรินัมขึ้นไปความแตกต่างที่น่าสนใจดังกล่าวทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานว่าอาจมีการแบ่งสายพันธุ์เกิดขึ้นภายในกลุ่มอนาคอนดาเขียวจึงนำไปสู่การศึกษาลงลึกไปในระดับโมเลกุลด้วยการตรวจสอบข้อมูลทางพันธุกรรมระดับเซลล์ก่อนจะยืนยันได้ว่ามีการแบ่งสายพันธุ์เกิดขึ้นจริงในอนาคอนดาเขียวเนื่องจากมีข้อมูลทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันถึง 5.5% ในขณะที่มนุษย์กับลิงชิมแปนซีแตกต่างกันเพียง 2% จึงตั้งชื่องูที่เพิ่งค้นพบใหม่ว่าอนาคอนดาเขียวตอนเหนือ3. สายพันธุ์ใหม่แยกตัวออกมาตั้งแต่10 ล้านปีที่แล้วความแตกต่างของข้อมูลทางพันธุกรรมของอนาคอนดาเขียวสายพันธุ์เดิมกับสายพันธุ์ที่เพิ่งค้นพบ
มากเพียงพอที่จะศึกษาต่อไปเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ทั้งสองสายพันธุ์นี้เริ่มวิวัฒนาการแยกออกจากกันโดยนักวิทยาศาสตร์ศึกษาโดยเทียบจากหลักฐานของฟอสซิลสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่คล้ายคลึงกันเพื่อระบุช่วงเวลาขั้นต่ำที่ทั้งคู่เริ่มวิวัฒนาการแยกตัวออกจากกันซึ่งเป็นขั้นตอนที่ยากและซับซ้อนเนื่องจากต้องเผชิญกับข้อสงสัยมากมายแต่ในที่สุดก็พบกับข้อสรุปที่ว่าสายพันธุ์ใหม่ที่ค้นพบแยกตัวออกมาจากสายพันธุ์เก่าตั้งแต่เมื่อ10 ล้านปีที่แล้วในสมัยไมโอซีนนักวิทยาศาสตร์ระบุว่ากุญแจสำคัญคือความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ที่อนาคอนดากระจายตัวไประหว่างแอ่งน้ำตอนเหนือและแอ่งน้ำตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ที่แบ่งแยกออกจากกันเพราะการขยายตัวของพื้นที่ราบลุ่มจึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าการแบ่งแยกดังกล่าวน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งอนาคอนดาเขียวทั้งสองสายพันธุ์วิวัฒนาการแยกออกจากกันเนื่องจากสิ่งแวดล้อมต่างกันตามทฤษฎีการคัดเลือกทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป4. คาดยังมีอนาคอนดาขนาดใหญ่กว่าซ่อนตัวอยู่นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าการตามหาอนาคอนดาเพิ่มเติมจะช่วยให้เข้าใจอนาคอนดาได้มากยิ่งขึ้นและยังคงมีพื้นที่ชุ่มน้ำอันอุดมสมบูรณ์อีกหลายแห่งที่ครอบคลุมทวีปอเมริกาใต้และอาจจะมีอนาคอนดาหลายตัวอาศัยอยู่โดยมีรายงานจากชนเผ่าว่าระหว่างที่พวกเขาอาศัยอยู่ในป่าแอมะซอนแห่งนี้พวกเขาเคยพบอนาคอนดาที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าอนาจูเลียมาก่อนแล้วงูยักษ์อนาคอนดาเชี่ยวชาญด้านการซ่อนตัวซึ่งตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ยังคงขาดความรู้ความเข้าใจบางส่วนเกี่ยวกับการวิวัฒนาการแยกออกจากกันของอนาคอนดาเขียวซึ่งเป็นการศึกษาที่ท้าทายเนื่องจากปัจจุบันการกระจายตัวของอนาคอนดาเริ่มเปลี่ยนไปเพราะแหล่งที่อยู่อาศัยถูกบุกรุกและเสื่อมโทรมจากการตัดไม้ทำลายป่าไฟป่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและความแห้งแล้งส่งผลกระทบไปถึงเหยื่อของพวกมันที่ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องการค้นพบอนาจูเลียอนาคอนดาเขียวสายพันธุ์ใหม่จึงไปกระตุ้นให้เกิดการอนุรักษ์พื้นที่ธรรมชาติมากขึ้นเพื่อที่นักวิทยาศาสตร์จะได้ศึกษาเรื่องราวอันน่าพิศวงของอนาคอนดาสายพันธุ์ใหม่ได้อย่างถูกต้องแม่นยำรวมไปถึงอนาคอนดาทุกสายพันธุ์ที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอีกมาก 5. อนาจูเลียอนาคอนดางูยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกถูกยิงตายการค้นพบอนาจูเลียงูยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกส่งผลให้ความลับถูกเปิดเผยว่ามีอนาคอนดาสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่เคยถูกค้นพบมาก่อนบนโลกทั้งที่พวกมันก็ใช้ชีวิตในหนองน้ำแห่งแอมะซอนมาแล้วหลายล้านปีแต่ทว่าหลังข่าวแพร่ออกไปได้เพียง1 เดือนก็พบว่าอนาจูเลียถูกยิงโดยนักล่าจนเสียชีวิตในป่าแอมะซอนของบราซิลซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความผิดหวังและเสียใจให้แก่เหล่านักอนุรักษ์ทั่วโลกโดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับพวกมันอนาจูเลียเป็นอนาคอนดาเขียวสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งถูกค้นพบไปไม่นานสามารถเอาตัวรอดมาหลายทศวรรษแถมให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสามารถขยายพันธุ์จนเกิดความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่น่ามหัศจรรย์ของระบบนิเวศแห่งแอมะซอนที่น่าทึ่งแห่งนี้น่าเสียดายที่สัตว์ที่น่าทึ่งและมีเอกลักษณ์หนึ่งในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติต้องหายไปเพราะถูกล่าด้วยฝีมือมนุษย์